อุ้ยสายผีได้นั่นพอดีผมย้ำเลยไปนอนอาจารย์นักดนตรีบ่นี่สวัสดีค่ะอันซื้อว่าจังเลยคะนี่ผมซื้อใครครับซื้อใครครับเดี๋ยวเอิญดูนะครับมันจะเป็นใครอันนี้อยู่ประจำการอยู่เครื่องดนตรีป่ะคะแผนกลากสายไฟครับจริงดิครับจริงเหรอลากไปมูแล้วก็ให้เขาเสียบแล้วก็ต่อต้องเขาครับอ๋อจริงดิแมนบอคิดตัวบ่นี่ฮะมือคีย์บอร์ดอ๋อมือเฟื่อมครับอ๋อมือเฟื่อมผมถนัดนิ้วครับใส่นิ้วเล่นอย่างเดียวอ๋ออุ้ยมูกเยอะว่ะสวัสดีค่ะเจอกันเป็นวันแรกนะคะอันนี้พี่ยังอยู่เพื่อนอีกต้องหลายครับผมไปเอามาซื้อผมมีรถ10 ล้อไปแก้โอ้ให้เอ้ยไปค้นซอยวะล่ะไปอยู่ครับผมขังในเล่าคนนั้นป้าดพี่จังเก่าสารเนี่ยนะเทเอาลงเต็มเล่าป้าดฟันที่เจ้าฟันเลยแมนบออันนี้ซื้อว่าอย่างครับสวัสดีครับยังก็ครับอ๋อน้องเอจังนะบอที่เขาซากันว่ารอรักรอหนาวนี่เมียเป็นกระเทยเหรอครับแมนอยู่บ่เอจังครับอันนี้เชื้อสายญี่ปุ่นด้วยใช่ไหมเนี่ยใช่พ่อเขาเป็นญี่ปุ่นนะคะผมเชื้อสายอีสานด้วยครับใครครับแถวบ้านเอิญหำไม่ได้เป็นใครหำว่าดีเว้ยป้าดทีมนักดนตรีมีแต่ละอ่อนทั้งนั้นเลยตอนนี้นะเอจังนะคะอันนี้อยู่ประจำการเครื่องดนตรีชิ้นใดคะอ๋อเล่นกีตาร์สายดีดครับสายดีดเมื่อแรกก็ดีดครับเมื่อแรกนะเบื้องส่งเตียงขึ้นกับบนนอนนะครับแม่นบ่เจอไปจักตัวผมเจอ2 ตัวแล้วครับ8 หาครับโอ้ผีหลอกผมเมื่อคืนเนี่ยบ่8 หาก็ซื้อ8 หาออก8 7จบเลยครับนะคะน้องเอจังนะคะอันนี้อีกอย่างเนี่ยไอเสี่ยงมือแซกจ้ะไอเสี่ยงมือแซกนะคะแต่ก่อนกันเล่นดนตรีไทยนะคะแต่ก่อนตีชิงถนัดยางครับถนัดวันนี้หันมาเป่าแล้วนะคะมาดูดแล้วจะว่านี่กะเรียนโอ้ยน้องเสี่ยงนะคะหรือว่าเสี่ยงนิดนะคะเป็นคนวอยพร้อมจ้ะเฮ็ดได้บ่สู้ย่างอีหลีเก่งและคนนี้ด้วยค่ะสุดหล่อของเรานะคะอันนี้คือมือเบสนะคะแบบว่าไทยอย่างนี้น้ำห้อยอาอูนี่อาอูมือเบสเสียงอีสานเป็นศิษย์อาอูนะคะอันนี้ใส่นิ้วจ้ะใส่นิ้วต้องแข็งแรงเพราะว่าเส้นใหญ่เนาะเดี๋ยวนะคะขออนุญาตไปทักทายแต่ละคนกันนะคะสวัสดีมืออุ้ยอีหยังนี่ปูให้นั่งนี่ดิไม่ได้ปูเทตะก้อได้นี่เครื่องดื่มปั่นครับเครื่องดื่มปั่นคือเป็นตาแซ่บแต่ซื้อหน้าบ้านบ่ซัวอยากกะว่ามันเฮ็ดหยังหลอดให้มันเงาให้เงาขายกันนั่งนี่แหละค่ะนักดนตรีเฮาก็สิบ่คือไผนะคะอันนี้มือกลองเสียงอีสานนะคะรูปพ่อเยอะนะคะไฟกระถามหานะคะตอนนี้ขายก๋วยจับอยู่พอส่วนผู้ลูกนะคะตอนนี้ก็มารอรับงานจากคุณแม่นกน้อยอุไรพรเมื่อนี้เขาสิมีการประชุมกันเกิดขึ้นนะคะประชุมในส่วนของนักดนตรีแล้วก็นักแสดงนะคะนี่มือกลองเสียงอีสานน้องคิกค่ะน้องคิกนะคะน้องคิกยังเป็นเด็กอยู่ค่ะอันนี้ก็นักดนตรีเช่นเดียวกันใช่ไหมคะสวัสดีค่ะน้องอะไรคะน้องบอยครับน้องบอยครับปอยน้องปอยประจำการอยู่เครื่องดนตรีชิ้นใดคะพินครับพินอ๋ออันนี้กับนิ้วคือกันนะคะน่ารักเชียวย่างนี้ว่าท่านไหนได้ค่ะสวัสดีค่ะอันนี้ชื่ออะไรคะชื่อแฮกครับผมชื่อแฮกนะคะประจำการเครื่องดนตรีใช่ไหมคะครับผมเบสครับเบสอ๋อปีนี้มีเบส2 คนเบสหญิงเบสชายโอ้โหสลับกันครับอ๋อสลับกันเล่นครับสลับกันเล่นนะคะฝากไว้ด้วยนะคะแต่ว่าประทับใจไอ้ไข่ห้ำนี่ละอย่าเอิ้นใครครับไข่ไข่นะคะตอนนี้กำลังให้น้ำเกลืออยู่ครับให้น้ำเกลือกันนักดนตรีของเขาคือบ่ใครสมดุลกันปานใดผู้หนึ่งกับจ้อยผู้หนึ่งกับ
ตูรู้ มันเป็นสภาพอากาศครับ แมนบ่ แห้งแล้งครับ อ๋อช่วงนี้ เป็นน้ำท่วมทั้งนี้ในแห้งแล้ง อ๋อเนาะช่วงนี้กระถ่วมไปก่อนเนาะ ครับ อ่าหันมาฝั่งนี้นะคะ สักครู่ เฮ็ดหยังกันเนี่ย แล้วก็ยังตรวจให้หมอรักษาอยู่ ให้หมอรักษา หมอป๊อปนะคะ เป็นพยาบาลป๊อปปี้นะคะป๊อปปี้ มวยผู้เบลเลยเด้อนี่แหม่ พยาบาลสาวสวยของเรานะ เมื่อ คะ นั้นยืดเตะเมื่อนั้นยืดเตะตีน อันนี้น้องอะไรเนี่ย ข้าวจีสองสาวนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะฮะ มีสลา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  อนาคอนดาบ่ล่ะฮัดลองไว้เด้อเออต้องหลุดเนี่ยสาวสวยของเฮาสวัสดีค่ะบามี่เสียงอีสานนะคะค่ะ คนไหนค่ะ โอ้พ่อสวัสดีครับพ่อ ไหนพ่อเขาแน่ก็คือพ่อเป็นสัตว์ละตัว เออ ว่าไปแต่มาใส่ดอกแน่มันอยู่นี่ ท็อฟฟี่นะคะ สวัสดีครับ ค่ะ พ่อใหญ่ยังก็ว่าเสรีใช่ กูเลยสู้ซื้อจริงกูบ่นสู้ โอ้ยอันมื้อนั้นไปจองตั๋วเครื่องบินให้เพิ่นก็เลยขอบัตรประชาชนของเพิ่นขึ้นมาเสรีชัยว่าสั่นมา สมมติพญานเสรีแล้วบ่ม่านเบิ่งเสียงอีสานมันมีเสรีนึงอยู่นี่แล้วเลยบ่ม่าน แม่นบ่ แปลกแต่เข้าใจแล้วบ้าง สวัสดีนะคะพี่โยโกะนะคะเข้ามาถ่ายเห็นยังเนี่ยนั่ง มา ถ่า ถาย มผิดสัญญาค่ะ เฮ็ดสัญญาบ่ อีหลี จริงบ่ ว่าหมอลำเพิ่นบอกว่าผิดสัญญา เออ ต้องอยู่ก็หางเครื่องสิ้นปีต่อปีหมอลำนี่5 ปีหางเครื่องนี่ได้ผู้ละร้อยหมอลำสิได้ผู้ละแสน แม่นอีหลีบ่ฮะแม่นอีหลีบ่ล่ะแม่นความเล่าว่าบ่ได้หลายๆด้วยสูง เห็นบ่ อาเคียงในผู้ละร้อยแต่ว่าทุกหมอลำโจกให้เราผู้ละร้อย โจกให้เราพุ่นละเลยสวัสดีค่ะแจ็คกี้ รอประชุมแล้วครับผม อันเอ้าคือครับผมบ่เนี่ยกังเว้นเป็นครับบ่ย่ายเขียวนะคะ อัน ผมตัวเราได้เมียเราไปรอจีเดนเจอร์อยู่ เอ้า เขาซ้อมอยู่ อุ้ยเส้นเซอร์เนี่ยสูแตดปาดเลขออก ผมมีหมูกันผมนอนอยู่หออีนุ่นกับที่บ้านกูไปแนวอื่น เขาบานเลี้ยงเราเขาประจันเขาว่าทุ่ม ให้เหรอบ้า บ่อื่นดอกเขาว่า เลอ เบิ้งดีๆเด้อค่ะ เขียวกับโกะ คนละคน โกะกับเขียวจะคนละคนนะ ความเขียวแล้วก็ความอ้วนมันจะต่างกันนะคะ เบิ้งกันดีๆสิให้ติปไผก็ต้องให้เถิกนะคะ อันนี้คือเขียวนะคะ อันนั้นคือโกะค่ะ เบิ้งดีๆนะคะ ลงกันหลายเจียแล้ว เนี่ยออกละ เขาเจ้าห้ามคือกัน ข้าเจ้างามคือกันนะคะขุนแล้วรอประชุมอยู่นะคะขุนพระเอกของเฮานะคะ สวัสดีน้องโดโดค่ะ เอาคือบ่ทันได้ไปเสริมดังอยู่ ไม่ใช่บอกว่าบ่ให้เสริมมันเสริมแล้วมันสิเป็นบ้า แมนถูกแล้วข้าเจ้าว่า ว่า จั จั ง ง ซั่ มาน สืบกันเป็นบ้าอยู่เสือบลวดเพราะกูบอกบ้างสิไปหาเจ้ารอบปานนั้น พอเสริมกับนารักมันก็ดูเด็กไปอีกแบบหนึ่งเนี่ย อันนี้ซูมันออกขาวปีนี้ขาวคือขาวคักแค่กินยัง เห็เห็นกันดู โสดบ่ ต้องโสด โสดอยู่ใช่ไหมจริงนะโอเค โสดสิ่ง โสดแรกก็จริงค่ะ โสดจริงมาก พระเอกเจมส์สวัสดีครับรอใครกันบ้าคือมาริโอวะสันวะ เมาหรอครับ เมาเรา คุณแม่เล่ากับมาแล้วนะคะรองประธานมาแล้วนะคะ ฉันบอกเพลงอะไรเอาฉันต้องประชุมนี่ นั่นละมา โบมาติเส้นประเดียว เนี่ยสวัสดีค่ะน้องเมฆเมฆานะคะ อันนี้กับสายฟ้านะคะ อันนี้เขาเป็นคู่กันนะคะ เป็นพี่กับน้องนะคะ ปีนี้ก็ฝากผลงานของน้องทั้งสองน้ำเนเด้อค่ะปีนี้เฮากะสีล่ำคู่กันอีกเช่นเดียวกันนะคะ ฝากน้องสองคนนี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้น้องอะไรคะ โกที่ว่าก่อน น้องโก้ที่วากรมาเข้ากันแท้ก็ไม่ได้พูดรอๆแต่เด็กๆทั้งนั้นเลย ปีนี้ใหญ่เท่าก็มูนะคะ บ่เท่าดอกครับ แมนบอ พอดี เอ้ย ฝากด้วยนะครับ ครับ ปีแรกครับผม ฝากน้องใหม่ด้วยนะคะ น้องโก้นะคะปีแรกนะคะก็อาจจะบ่ท่านเด็กอันนั้นปันใดฝากแน่ก็แล้วกันค่ะคุณแม่มาเดี๋ยว
หยุดถ่ายเพียงแค่นี้ชั่วคราวนะคะ